ลิตภัณฑ์อีโดโลเป็นไอดอลได้ในแบบของคุณจะ C หรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์เครื่องดื่มประจำบ้านนี่เป็นละครที่ยาวมากมี3องค์องค์ช่างไฟองค์ช่างประปาและองค์ช่างแอร์โดยมีนางเอก1คนคือนางลูกไม้ไลโนอันดับแรกเลยนะเลิกทำให้บ้านหลังนี้เป็นฉากในละครอีลูกไม้ทำไมถึงไม่บอกที่อยู่ตัวเองไปสร้างให้บ้านอีริวเป็นหัวลำโพงไปตั้งแต่เมื่อไหร่รถไฟสับรางกันวุ่นไปหมดไม่ได้สับรางนะเจ๊เอ๋ยหนูก็แค่ไม่อยากให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีอะแล้วก็ไม่อยากให้คนบุกมาถึงบ้านจริงๆด้วยหนูรู้สึกอันตรายอะรับบทนางฟ้าไปอีกนี่ทำบล็อกไหมฮะวันนี้มีผู้ชายเข้าบ้านฉันกี่คนและฉันรับมือกับเขาอย่างไรเป็นวิทยาทานในโซเชียลไปด้วยเฮ้ยเจน่าสนใจมึงทำดิเผื่อว่าสปอนเซอร์เสื้อผ้าจะเข้าแล้วก็อย่าลืมให้เครดิตบ้านกูเป็นสถานที่ถ่ายทำด้วยล่ะอีตาตาอย่ามันจริงใส่เอ้าอะไรวะอีลูกไม้แกก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะโตขนาดนี้แล้วทำไมถึงคบซ้อนมั่วซั่วคบซ้อนอะไรล่ะนี่หนูยังไม่ได้ตกลงคบใครสักคนเลยนะพวกนั้นอะไม่ได้คบแล้วแปลว่าอะไรวะตามหึงตามห่วงกันแบบนี้เอ้าก็คนคุยไงคนคุยมันไม่ใช่แฟนเหรอวะแล้วฉันกับอีหมอนัทอะทำไมอะเป็นคนคุยกันหรือเปล่าเนี่ยคุยกับมันทุกวันเลยมึงหยุดความคิดงี้เลยนะจะอ้วกเข้าใจยากอะแก่ปะเนี่ยอุ้ยตบปากคนคุยเนี่ยก็คือคุยกันไปก่อนยังไม่ได้ตกลงคบเป็นแฟนลองศึกษาดูใจกันซึ่งแปลว่าจะคุยกี่คนก็ได้เพราะไม่ได้คอมมิตเมนต์แล้วไอ้ที่แกคุยไปทั่วแบบเนี้ยมันแฟร์กับคนที่แกคุยด้วยเหรอจะมาเรียกร้องอะไรความแฟร์ล่ะพวกนั้นอ่ะก็คุยกับผู้หญิงเหมือนกันแหละก็อย่างที่บอกไงถ้ายังไม่มีแฟนก็คุยได้ทั้งนั้นพี่เอ๋ยคิดว่ามนุษย์คนหนึ่งจะมีครบทุกอย่างอย่างที่เราต้องการเหรอความสุขไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวไปสิพอเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่ตอนนั้นก็ค่อยจริงจังแล้วทำไมต้องเลือกให้เหลือคนเดียวด้วยล่ะนะนี่มันลัทธิอะไรวะโอ้ยกูจะเป็นลมโอ้ยเจ๊เอ๋ยเพื่อนหนูมันก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นแหละอาจจะไม่ได้คุยเยอะเท่าอีลูกไม้นะแต่ว่าทุกคนเขาก็อยากเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองทั้งนั้นแหละบางเรื่องนี่เห็นด้วยนะคบช้าก็ดีกว่าคบแล้วพังปะหรือถ้ามันไม่เวิร์กก็เป็นคบก็ได้ปะวะได้เหรอวะเอ๋ยโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะความสัมพันธ์มันก็มีหลากหลายรูปแบบมากขึ้นน่ะอันนี้ฉันไม่ได้เห็นด้วยกับพวกแก100%นะแต่ฉันก็คิดว่าเราเองก็ต้องเข้าใจความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ๆมากขึ้นที่สำคัญคนที่เขาอยู่ในลูปความสัมพันธ์แบบนี้แต่เขาโอเคก็ปล่อยเขาดำเนินชีวิตไปปะแล้วทีอีตาตาแฟนผัวคนคุยพ่อของลูกแม่งเป็นคนเดียวกันเลยแถมเปิดซิงครั้งแรกอย่างท้องอีกต่างหากก็มันมีสิทธิ์เลือกที่ไหนลูกนี่เจ๊คุณจะเห็นใจหนูป่ะหนูโดนปล้นชีวิตวัยรุ่นไปนะเสียดายแล้วดูตอนนี้เป็นไงแซ่บขึ้นเยอะนมใหญ่ขึ้นตั้ง3 ไซส์ความสัมพันธ์ใครก็ความสัมพันธ์ใครบังคับกันได้ที่ไหนล่ะดูจะต้าดีตอนมาแต่งงานกับมันท้องอ่ะก็ดีก็ดาจะตายแล้วพอหลังจากนั้นน่ะมันก็ไม่สนใจหนูอีกเลยอ่ะพอมีลูกแล้วดูเหมือนทุกอย่างมันจบลงยังไงก็ไม่รู้ดึงดราม่าเฉยเลยอ่ะเวลาซักผ้าเนี่ยไม่ใช่น้ำยาปรับผ้านุ่มหรอโอ้แค่ซักก็เก่งแล้วไหมอะนี่เธอไหนๆก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วว่าลองทำให้มันเป็นรูทีนดูแม่แบ่งหน้าที่กันทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแบ่งอะไรกันมันมีอะไรต้องทำอีกเหรอดูดิเยอะแยะเลยเนี่ยนี่ก็แบบลองทำให้มันเป็นตารางใช้ชีวิตดูป่ะเหมือนห้องนี้อะที่มันมีตารางเทรนอะไรเงี้ยแต่ผมก็เพิ่งย้ายมาที่นี่เองนะของก็ยังจัดไม่เสร็จเลยดูดินี่จริงจังนะงั้นถ้าเรามีปัญหาแล้วเราค่อยมาว่ากันได้ไหมฉันว่าถึงตอนนั้นจะไม่ทันเอานะมีอะไรคุยกันนั่นนู่นมันมีอะไรทำก็บอกแล้วกันจะได้ทำให้ดีที่สุดโอเคนะ ไป
ผ้าไปได้เดี๋ยวพับให้ เนี่ยอัน มีอะไรเหรอ เธอเคยเล่นพ่อแม่ลูกปะ ก็เคยนะ เคยเล่นเป็นแม่แต่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ดีแหละ จะให้ลองเล่นเป็นพ่อดูเซอร์ไพรส์เรียกพ่อสิ เรียกพ่อสิไม่ใช่หมายถึงหมาสิ หอมก็แม่มันอีกอะ ไอ้บ้า บาร์บี้เรารอดแล้วบาร์บี้ ความพีคก็คือ เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคอนโดเขาไม่ให้เลี้ยงหมา ตอนที่ซื้อมาแล้ว ก็ใครก็จะไปรู้ว่า ก็ทุกห้องเลี้ยงเหมือนกันหมดอะ เฮ้ยบาร์บี้ เราจะกินขี้ตัวเองไม่ได้นะลูก มันเสียศักดิ์ศรีนะ งั้นช่วงนี้เราก็แบ่งหน้าที่กันดูแลบาร์บี้กันแล้วกันนะช่วงที่เราไปทำงานก็ฝากบอยดูแลด้วยนะ ว่าไงวะดัมมี่ เฮ้ย ออกปะเนี่ยวันนี้ โอ้กูออกไม่ได้ดิ กูอยู่กับหมา เฮ้ย หมาอะไรวะ มึงย้ายไปที่ต้องเลี้ยงหมาด้วยเหรอ ประมาณนั้นแหละ งั้นมึงพาหมามึงมาด้วยเลย เฮ้ย มึงจะบ้า กูจะพาหมากูไปได้ไงอะ อ้าว ก็ต้องละลายพฤติกรรมหน่อยดิวะ มึงยังไม่เปิดตัวกับเพื่อนกับฝูงเลยเหรอ ก็ดีเหมือนกันวะกูอยากให้ลูกกูสนิทกับมึงเหมือนกัน โอเค แค่นี้นะเพื่อน บาย see you bro บาร์บี้ไป ก็พัดไม่ยอมเปลี่ยน เจนไม่ยอมเปลี่ยน เรายังคงทำตัวเหมือนเคย แล้วทำไมเราไม่ลองมาปรับความเข้าใจกันดูอะ ปรับความเข้าใจกันไปมันก็ซ้ำเก่าอะ แต่เรายังรักกันใช่ไหมอะ ทั้งที่รักกัน แต่เราเข้ากันไม่ได้เลย เราต้องทำยังไงอะมันถึงจะดีขึ้นอะ เมื่อเราต่างไม่เคยจะยอมลด ก็ควรจะลา มองว่าเราจะยังเป็นเพื่อนกันได้นะ ฉันไม่ยอมเปลี่ยน เธอไม่ยอมเปลี่ยน ยังคงทำตัวเหมือนเคยปรับความเข้าใจกันไปมันก็ซ้ำเก่าทั้งที่รักกันแต่เราเข้ากันไม่ได้เลย เมื่อเราต่างไม่เคยจะยอมลองก็ ใครจะอยากไปเป็นเพื่อนกับมึง บาย อะไรวะ อีกแล้วว่า ฟิลเตอร์อะไรของเจเนี่ย โหลดอันดีๆไว้ให้ใช้เยอะแยะ ทำไมไม่ใช้ เศร้าบ่อยจังครับ ใครจะไปแฮปปี้ได้ตลอดจากเน็ตไอดอลแถวนี้ล่ะ แล้วแถวนั้นทำไมนั่งเศร้าคนเดียวล่ะ แถวไหนก็เศร้าได้ทั้งนั้นนั่นแหละ ผมทำธุระอยู่ตึกข้างๆร้านที่พี่นั่งอยู่อะ แล้วจะมาหาเหรอ แล้วไปได้ปะล่ะ
ไปหานะ เดี๋ยวพี่จะกลับแล้ว เฮ้ย ตอบช้า เน่หายไปไหนมา ที่ออกจากบ้านทุกวันเนี่ย หายไปอยู่ไหน